สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดนมดัสมิลครับเป็นขวดนมขวดเล็กนะครับนมเปรี้ยวพร้อมดื่ม100มิลลิลิตรเป็นขวดเล็กนะครับจะนำขวดนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับตัวเนื้อพลาสติกยังค่อนข้างดีนะครับตัวนี้จะนำกลับมาทำเป็นลักษณะของใช้ภายในครัวเรือนกันครับดีกว่าทิ้งไปครับเป็นขยะพลาสติกมากเลยครับตัวนี้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวดนมเปรี้ยวครับผม